ไม่ใช่ที่สปก.เป็นที่อุทยานถ้าใครเชื่อว่าเป็นที่สปก.ไปเจอกันที่ศาลแต่ถ้าไปถามนายกรัฐมนตรีหรือไปถามฝั่งของรัฐบาลฝั่งของกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็จะบอกว่าเดี๋ยวสิรอก่อนว่าวันแมปออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นวันแมปนั่นก็คือการรับผิดชอบของกระทรวงกลาโหมนะครับคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมก็ให้สัมภาษณ์ถึงการเรียกประชุมคณะกรรมการวันแมปซึ่งมีขึ้นในวันนี้บอกว่าเป็นการประชุมตามวงรอบปกติหลังจากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเสร็จเพื่อนำมาเสนอกับคณะกรรมการวันแมปถ้าเห็นชอบก็เสนอเข้าที่ประชุมครม.วันนี้ก็หยิบยกประเด็นสปก.เขาใหญ่เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดทีนี้พอถามว่าแล้วสปก.เขาใหญ่ยังไม่จบอะต่อให้มีการเห็นชอบไม่เห็นชอบวันแมปแล้วจะเอาเข้าครม.อย่างไรเพราะกรมอุทยานไม่ยอมรับและจะฟ้องร้องหน่วยงานด้วยคุณสุทินก็เลยบอกต้องดูที่ไม่จบฟังเหตุผลกันหรือเปล่าหรือไม่จบเพราะการทำวันแมปบกพร่องถ้าเป็นที่ระบบวันนี้ก็จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งไปฟังดูครับแต่เรื่องสปก.เขาใหญ่ซึ่งปัจจุบันปัญหามันยังไม่จบแล้วอย่างนี้เราจะเอาเข้าครม.ได้ยังไงในเมื่อมันยังไม่จบเลยมันไม่จบเพราะอะไรต้องไปดูไม่จบเพราะไม่ยอมรับกันโดยไม่ฟังเหตุผลหรือเปล่าหรือมันไม่จบโดยระบบการทำวันแมปของเราบกพร่องก็มาดูถ้าระบบของเราทำดีแล้วซึ่งวันนี้ก็จะตรวจสอบให้คณะทำงานยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าได้ทำตามหลักวิชาได้ทำตามระบบที่ควรทำสมบูรณ์หรือยังถ้าสมบูรณ์แล้วมันก็ถือว่าถ้ารับรองแล้วเนี่ยถ้าฝ่ายอื่นไม่ยอมรับมันก็เป็นเรื่องที่ปัญหาไม่ใช่ที่ตรงนี้แล้วก็ถือว่ากรมแผนที่ก็มีความเป็นหน่วยงานที่มีความเป็นกลางแล้วครับกรมแผนที่เป็นหน่วยงานที่ความเป็นกลางแล้วก็ไม่ไปเกรงกลัวอิทธิพลหรือไม่ไปมีผลประโยชน์อะไรโดยเฉพาะกองทัพก็ต้องเชื่อมั่นได้กองทัพไปกลัวอิทธิพลแล้วใครพึ่งใครแต่ในส่วนหนึ่งเองเพราะเรื่องที่จะไปถึงศาลอย่างเนี้ยทุกอย่างมันจะต้องชะลอรอศาลหรือว่ายังไงหมายถึงว่าเรื่องสปก.ที่เขาบอกจะไปฟ้องศาลที่คุณชัยวัฒน์บอกจะไปฟ้องศาลเรื่องศาลก็ดำเนินไปเรื่องศาลก็ดำเนินไปเราก็ดำเนินควบคู่ไปได้เราก็ดำเนินควบคู่ไปในระหว่างทำเพียงแต่ว่าในระหว่างทำไปเราก็เคารพศาลหน่วยงานด้วยไหมครับผมจำได้ว่ามีกองทัพแหละก็คือส่วนพอไปถามว่ามันเป็นเรื่องการเมืองหรือเรื่องเสียหน้าเรื่องอะไรไหมไปฟังคุณสุทินกันครับมันมีเรื่องของการเมืองหรือว่าการกลัวการเสียหน้าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่ามันถึงทำให้เรื่องนี้มันไม่จบทั้งที่เรามีหน่วยงานกลางในการชี้ขาดแล้วอย่างเงี้ยก็ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าจริงๆแล้วระบบมันก็ควรจะจบได้อยู่ถูกไหมฮะก็ทุกคนก็ต้องยอมรับระบบเรื่องของหน้าตาหรือไม่ก็ยังไม่คิดไปถึงขั้นนั้นแต่ทุกคนก็เชื่อว่ารักษาผลประโยชน์แต่มันมองต่างกันแล้วก็ถือในความที่ว่าถือแผนที่คนละใบนี่นะก็มองต่างกันแผนที่คนละฉบับทีนี้มันก็เลยมีการรายงานออกมาจากที่ประชุมว่าวันนี้กรมแผนที่ทหารจะเสนอให้รัฐมนตรีพิจารณาเฉพาะปัญหาที่ดินสปก.เขาใหญ่นะครับว่าจะยกให้ไปอยู่ในความดูแลของกรมอุทยานเพื่อแก้ปัญหาการถือแผนที่คนละฉบับไปก่อนเดี๋ยวเราไอ้นี่ประเด็นใหญ่นะครับสิ่งที่รัฐมนตรีพูดยังไม่ใหญ่เท่ากับสิ่งที่เขารายงานที่ออกมาจากห้องประชุมว่าถ้ายกให้กรมอุทยานไปเฉพาะเขาใหญ่แล้วเขาแก้ได้ทั้งประเทศจะทำแบบนี้ไหมนะฮะทีนี้มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับจากกรณีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นก็เปิดเผยนะครับว่าวันที่4 มีนาคมนี้จะเชิญนายประยูรอินทสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.อธิบดีกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมถึงคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักงานอุทยานแห่งชาติมาหารือกำหนดมาตรการการออกสปก.ให้ชัดเจนในทางหลักการก่อนหน้านี้ได้ลงนามความร่วมมือ MOU ร่วมกับกระทรวงเกษตรและให้หยุดการออกสปก.ทั้งหมดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันที่4เขาจะคุยกันคุณจตุพรก็บอกว่าส่วนเรื่องแนวเขตแผนที่วันแมปที่คุณชัยวัฒน์มองว่าแนวเขตกรมแผนที่ทหารนั้นยังไม่ชัดเจนมีคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติที่มีนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธานจะจัดทำให้แล้วเสร็จภายใน 1-2 เดือนเนื่องจากทั้งกรมอุทยานกรมแผนที่ทหารถือแผนที่แนวเขตคนละฉบับทำให้ไม่ตรงกันเป็นเรื่องของทางด้านในส่วนคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินี่แหละที่จะต้องดูแลดำเนินการนะครับทีนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจครับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ทางด้านคณะกรรมการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการเรียก
คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปสอบถามรายละเอียดปรากฏว่าคุณอภิชาติสิริสุนทรซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยนะครับก็บอกเนี่ยนะครับว่าตอนนี้หลังจากคุยไปแล้วมีการตั้งข้อสังเกต3ข้อเกี่ยวกับเรื่องสปก.นะครับที่มันติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ข้อที่1นั้นเนี่ย2หน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องกับการทำแผนที่กำหนดแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกับกรมแผนที่ทหารเนี่ยยังมีประเด็นโต้เถียงในแนวเขตกรมอุทยานไม่ยอมรับแนวเขตของกรมแผนที่ทหารซึ่งสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.ได้ใช้ยึดถือเป็นแนวเขตในการดำเนินการและเป็นชุดเดียวกับที่ส่งรายงานให้กับนายกรัฐมนตรีซึ่งก็มองว่ากรมอุทยานเนี่ยบอกมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายต้องยึดแนวเขตตามแผนที่ที่แนบท้ายมาตราส่วน1 ต่อ 250,000นะฮะในพระราชกฤษฎีกากำหนดบริเวณที่ดินเขาใหญ่เป็นอุทยานแห่งชาติพศ2505ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา15 กันยายนปีพศ2505นี่ประเด็นแรกข้อสังเกตเนี่ย2 ฝ่ายเนี่ยถือกันคนละอย่างนะครับ2เนี่ยคุณอภิชาติบอกว่าการได้มาซึ่งแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แต่เดิมนั้นเกิดจากการสำรวจผ่านกล้องรังวัดมุมโดยทำหลักหมุดไม้แก่นที่กำหนดเขตอุทยานรวมทั้งหมดเนี่ย938 จุดสมัยนั้นมีการจัดทำไว้ในสมุดที่เรียกว่าฟิลบุ๊กหรือว่าสมุดจดงานภาคสนามเก็บไว้ด้วยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นอุทยานเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีฟิลบุ๊กบันทึกอยู่แต่ปรากฏว่าหลักหมุดที่เกิดจากการสำรวจครั้งแรกก่อนมีการจัดตั้งอุทยานแห่งชาติมีความผิดเพี้ยนแนวเขตหลายจุดเมื่อเทียบกับแผนที่เนี่ยของกรมอุทยานและก็กรมแผนที่ทหารที่อ้างวิธีการได้มาซึ่งแผนที่แนวเขตล่าสุดสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมใช้อ้างอิงว่าเป็นการถอดมาจากฟิลบุ๊กเล่มเดิมร่วมกับการสำรวจหลักหมุดจริงและสภาพภูมิศาสตร์ในพื้นที่โดยรอบแล้วนำไปเป็นแนวเขตผ่านระบบ GIS นะครับหรือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ซึ่งคณะกรรมการต้องหาข้อเท็จจริงต่อไปอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งที่มันยังเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันอยู่ข้อที่3ครับหลังจากที่มีการดำเนินการแล้วเนี่ยมีการประกาศใช้ในปีพศ2505มีการทำแผนที่แนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ให้มีอัตราตรวจละเอียด1 ต่อ 50,000ภายหลังมีการโครงการทำวันแมปหรือว่าแผนที่ตามอัตราส่วน1 ต่อ 4,000เพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศแผนที่วันแมปของพื้นที่กรมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปัจจุบันดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้นำส่งคณะรัฐมนตรีให้รับรองประกาศใช้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยยังมีปัญหาแนวเขตทับซ้อนของเขตอุทยานในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีแต่กลับไม่มีปัญหาทับซ้อนของเขตอุทยานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยก็จะต้องไปศึกษาไปดูรายละเอียดว่ามันเกิดปัญหาอะไรยังไงที่ยังเป็นข้อโต้แย้งกันอยู่นะครับนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของแผนที่นะครับบริเวณพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยครับก็มีการรายงานข่าวนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะมีการดำเนินการออกหมายจับเจ้าหน้าที่รังวัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณธนาดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายของร้อยเอกธรรมนัสนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณธนาดลไปมีการพูดในการเสวนาที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพแล้วเสร็จแล้วในตอนนึงเนี่ยจากการเสวนาจากทับลานถึงเขาใหญ่ผืนป่าที่ถูกเฉือนใช่ไหมคะก็มีการพูดถึงสาเหตุที่สปก.โคราชเนี่ยเข้าไปปักหมุดแนวเขตอะไรต่างๆแต่ทีนี้ในช่วงท้ายคุณธนาดลก็ทิ้งท้ายไว้บอกว่ากรณีที่พิพาทระหว่างสปก.กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อันนี้ตนเองบอกได้เลยว่าคอยดูให้ดีไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่นอนตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะแล้วก็เตรียมที่จะออกหมายจับเจ้าหน้าที่รังวัด2 คนซึ่งถ้าไปดูในรายละเอียดคุณผู้ชมคุณธนาดลเล่าบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่สปก.โคราชหรือว่าสปก.นครราชสีมานั้นนะคะเข้าไปปักหมุดแนวเขตในพื้นที่อุทยานเพราะว่ามีการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศแล้วพบว่ามีร่องรอยที่ชาวบ้านเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวตั้งแต่ปี 2517 ก็เรื่อยมาซึ่งในปี 2527 ตอนนั้นครม.มีมติให้พื้นที่บริเวณนี้กลายเป็นพื้นที่จำแนกเนื่องจากมีราษฎรเข้าไปทำกินในพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็ให้สปก.เข้าไปดูแลต่อมาในปี 2531 คปก.ได้รับที่ดินบริเวณนี้เพื่อนำมาจัดสรรให้กับเกษตรกรก่อนที่จะออกเป็นพระราชกฤษฎีกาในปี 2534
ก่อนที่ในปี 2542 จะพบว่าประชาชนไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าว สภาพป่าไม้ก็เลยเริ่มฟื้นฟูจนกลายเป็นป่าสมบูรณ์คือเดิมเนี่ยตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมแต่พอมีการจำแนกกันออกมาสุดท้ายผ่านไป10 ปี 20 ปีไม่มีใครเข้าไปทำกินก็เลยกลายเป็นป่าขึ้นมานะคะซึ่งตรงนี้คุณธนาดลบอกว่าชาวบ้านเนี่ยให้ข้อมูลว่าที่ต้องออกจากพื้นที่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไล่ไม่ให้ทำกินแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าเข้าไปถึงด้วยก็เลยต้องออกจากพื้นที่พร้อมกับมีการแสดงใบสค.1ตั้งแต่ปี 2498 แต่ทีนี้ตามระเบียบสปก.64 อะค่ะถ้าเกิดพื้นที่ดังกล่าวไม่มีการเข้าไปทำประโยชน์ต่อเนื่องก็จะไม่สามารถจัดสรรที่ดินได้แต่กลับพบว่ามีประชาชนให้ความร่วมมือกับข้าราชการสปก.จังหวัดนครราชสีมาในการเข้าไปรังวัดในที่ดินซึ่งเป็นป่าโดยอ้างว่าเคยเข้าไปทำประโยชน์ในการปลูกข้าวโพดแล้วก็มันเพื่อที่จะออกสปก.ให้นะคะรวมทั้งหมดเนี่ย59 แปลงทั้งที่จัดสรรไม่ได้เป็นบอกเป็นทั้งที่จัดสรรเนี่ยไม่ได้ผิดระเบียบนะแต่เรื่องนี้ไม่ขอปฏิเสธขอยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีเกษตรก็สั่งให้เพิกถอนไปแล้ว12 แปลง 9 รายไม่รวมกับที่นายชัยวัฒน์ไปเจอในเขตดงพญาเย็นอีกซึ่งตัวเองก็ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่สปก.โคราชไม่มีสำนึกเข้าไปจัดสรรพื้นที่ดังกล่าวทำลายป่าสูญเสียทรัพยากรแต่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่สปก.ทั่วประเทศจะเป็นคนชั่วอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมที่จะออกหมายจับเจ้าหน้าที่รังวัด2 คนแล้วนะคะแม่เรื่องครอบครองที่ดินเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราได้ยินได้ฟังมาโดยตลอดเลยนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ได้ยินมาหลาย10 ปีแล้วครับนายทุนจ้องจะง่าป่านายทุนจ้องจะรุกป่าเจ้าหน้าที่รัฐก็หลิวตาซ้ายหลิวตาขวาให้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ